ในงานเทศกาลรัฐแมริแลนด์ในปี 2017 หมูที่ชนะรางวัลดูมีสภาพที่ไม่สู้ดีนัก ชาวนารายงานว่าหมูเหมือนมีไข้ ตาบวม และน้ำมูกไหล แต่ในขณะที่เจ้าหน้าที่เป็นห่วงเรื่องหมู สาธารณสุขรัฐแมริแลนด์กลับกังวลเรื่องผู้มาร่วมงานส่วนหนึ่งที่ป่วย บางคนเลี้ยงหมู ส่วนคนอื่นๆ แค่อาศัยอยู่ใกล้โรงนา แต่หลังจากนั้นไม่นานผู้เข้าร่วมงานส่วนนี้ 40 คนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดหมู ส่วนใหญ่สัตว์ที่ป่วยไม่ติดต่อสู่มนุษย์ แต่เมื่อติดต่อแล้วการติดเชื้อข้ามสายพันธุ์ลักษณะนี้หรือไวรัสเปลี่ยนโฮสต์มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้แล้วเชื้อโรคจากสายพันธุ์หนึ่งแพร่สู่อีกสายพันธุ์หนึ่งแต่สิ่งใดทำให้การเปลี่ยนโฮสต์ถึงอันตรายมากไวรัสคือปรสิตจากสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งที่แพร่สู่ชีวิตเกือบทุกรูปแบบไวรัสต้องผ่าน3ระยะนี้คือสัมผัสกับโฮสต์ที่ไวต่อโรคติดเชื้อและแบ่งตัวแล้วกระจายสู่บุคคลอื่นเพื่อเอาชีวิตรอดและแพร่พันธุ์ตัวอย่างเช่นเรามาดูที่ไข้หวัดใหญ่ในมนุษย์ขั้นแรกไวรัสไข้หวัดใหญ่พบกับโฮสต์ใหม่และพยายามเข้าสู่ทางเดินหายใจของโฮสต์ขั้นตอนนี้ไม่ยากมากแต่การเอาชีวิตรอดในร่างใหม่นี้ไวรัสต้องเพิ่มการติดเชื้อให้ได้ก่อนที่จะถูกระบบภูมิคุ้มกันจับและทำลายเพื่อทำงานนี้ให้สำเร็จไวรัสได้วิวัฒนาการกลไกการติดต่อให้เหมาะกับสายพันธุ์ของโฮสต์ไวรัสไข้หวัดใหญ่ในมนุษย์ถูกหุ้มด้วยโปรตีนที่ปรับมาเพื่อยึดเข้ากับตัวรับที่เข้ากันบนเซลล์ในทางเดินหายใจของมนุษย์เมื่อเข้าไปอยู่ในเซลล์แล้วไวรัสก็จะปรับตัวเพิ่มเพื่อยึดกลไกการแบ่งตัวของเซลล์โฮสต์และทำสำเนาสารพันธุกรรมของตนเองในขั้นตอนนี้ไวรัสจำเป็นต้องหยุดยั้งหรือหลบเลี่ยงจากระบบภูมิคุ้มกันของโฮสต์ให้นานพอที่จะทำสำเนาให้ได้ระดับที่เพียงพอและแพร่เชื้อสู่เซลล์อื่นๆเท่านั้นในจุดนี้ไข้หวัดใหญ่สามารถส่งต่อไปยังเหยื่อรายต่อไปผ่านการแพร่เชื้อทางสารคัดหลั่งที่ติดเชื้อของร่างกายอย่างไรก็ดีการจามยังนำพาให้ไวรัสสัมผัสกับสัตว์เลี้ยงพืชหรือแม้แต่อาหารกลางวันของคุณไวรัสเจอกับสายพันธุ์ใหม่ๆและพยายามแพร่เชื้ออยู่เสมอบ่อยครั้งจะทำสิ่งนี้ไม่สำเร็จส่วนใหญ่แล้วเกิดจากความแตกต่างทางพันธุกรรมระหว่างโฮสต์2ฝั่งมากเกินไปสำหรับไวรัสที่ปรับให้แพร่เชื้อในมนุษย์ได้เซลล์ผักกาดถือเป็นพื้นที่ที่แปลกถิ่นและไม่เอื้อต่อการอยู่อาศัยแต่มีจำนวนมากจนน่าตกใจในสิ่งแวดล้อมทุกตัวมีโอกาสที่จะพบกับโฮสต์ใหม่และเนื่องจากไวรัสเพิ่มจำนวนเป็นล้านๆได้อย่างรวดเร็วไวรัสก็สามารถกลายพันธุ์แบบสุ่มได้อย่างรวดเร็วเช่นกันการกลายพันธุ์ส่วนใหญ่จะไม่มีผลกระทบหรือแม้แต่ก่อให้เกิดอันตรายแต่มีส่วนน้อยที่อาจทำให้เชื้อโรคแพร่เชื้อสู่สายพันธุ์ใหม่ได้ดีขึ้นโอกาสที่จะเกิดพันธุกรรมที่เป็นอันตรายนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือหากสายพันธุ์ใหม่ใกล้ชิดกับโฮสต์ตามปกติของไวรัสสำหรับไวรัสที่ปรับตัวให้เข้ากับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกสายพันธุ์การแพร่เชื้อสู่มนุษย์อาจมาจากการกลายพันธุ์แค่ไม่กี่ครั้งก็ได้และไวรัสที่ปรับตัวให้เข้ากับลิงชิมแปนซีญาติที่มีพันธุกรรมใกล้ชิดกับเรามากที่สุดสายพันธุ์หนึ่งอาจไม่ต้องเปลี่ยนเลยก็ได้การเปลี่ยนโฮสต์ให้สำเร็จต้องใช้มากกว่าเวลาและความคล้ายกันของยีนไวรัสบางชนิดมีเครื่องมือพร้อมเพื่อให้แพร่เชื้อสู่เซลล์ของโฮสต์ใหม่ได้ง่ายแต่ในภายหลังก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงจากการตอบสนองของภูมิคุ้มกันไวรัสอื่นๆอาจแพร่กระจายสู่โฮสต์ใหม่ได้ยากตัวอย่างเช่นไวรัสอาจแพร่เชื้อผ่านเลือดของโฮสต์ไม่ใช่น้ำลายอย่างไรก็ดีเมื่อการเปลี่ยนโฮสต์ไปถึงระยะแพร่กระจายไวรัสก็จะอันตรายขึ้นมากตอนนี้เชื้อโรคเจริญเติบโตภายในโฮสต์2 รายจะมีโอกาสกลายพันธุ์เป็นไวรัสได้สำเร็จมากกว่า2 เท่าและโฮสต์ใหม่แต่ละรายเพิ่มโอกาสการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างนักวิทยาไวรัสกำลังมองหาการกลายพันธุ์ที่อาจทำให้ไวรัสอย่างไข้หวัดใหญ่มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนโฮสต์อย่างไรก็ดีการคาดการณ์การแพร่ระบาดครั้งที่อาจเกิดขึ้นครั้งต่อไปเป็นความท้าทายหลักไวรัสต่างๆมากมายที่เราเพิ่งได้เริ่มศึกษานักวิจัยมุ่งมั่นศึกษาชีววิทยาของเชื้อโรคเหล่านี้และจากการเฝ้าติดตามประชากรเพื่อระบุการแพร่ระบาดครั้งใหม่ให้ได้อย่างรวดเร็วพวกเขาจึงสามารถพัฒนาวัคซีนและระเบียบวิธีการกักกันเพื่อหยุดโรคร้ายเหล่านี้คุณเคยรู้สึกว่ายังไม่รู้จักร่างกายของตัวเองมากพอหรือไม่สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งนับตั้งแต่ศีรษะล้านไปจนถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อและทำไมเราจึงมีเส้นผมเป็นหย่อมๆเช่นนี้คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ